สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวลำโพงนะครับ Carwales รุ่นนะครับ CL BP65 เราจะมาทดสอบกันดูว่าเสียงตัวนี้จะให้เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ทีนี้ตอนที่เราจะทดสอบเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรให้บ้างภายในกล่องนะอันนี้จะเปิดง่ายแพ็กเกจเปิดง่ายทีเดียวเราจะได้นะฮะลำโพง1คู่แม่เหล็กตัวนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับภาษาจีน1ตัวไม่บอกก็รู้นะว่างานผลิตที่ไหนในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะโบเบนะงานเนียบเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นขอบนิ่มมากนิ่มบางจะดูว่าเสียงแหลมทวิตเตอร์เนี่ยจะนำกว่าไหมนะฮะในส่วนของตัวโครงเหล็กปั๊มเบาขั้วยังคงมาตรฐานนะครับในเรื่องของการออกแบบที่ดีไว้อยู่เป็นขั้วบวกขั้วลบดูง่ายครับเล็กจะเป็นลบใหญ่เป็นบวกตัววูฟเฟอร์เนื้อสัมผัสมีความคล้าย PP แต่ว่าดูแล้วเป็นเนื้อกระดาษโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบภายในตู้ลำโพงตัวนี้ดีกว่าEmpty hearts and neon lights They're playing with my mind Gotta get out of here tonight Oh, I wanna run off and fly And I'll tell myself it's fine to be alone Just to find somewhere that finally feels like home Oh, I hate all this overthinking. Oh,
love it when I turn up the bass. จากที่ฟังนะเสียงที่ได้เสียงแหลมนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ว่ายังมีความสาวของเสียงแหลมอยู่เสียงกลางดีนะส่วนเสียงเบสนี่ออกแนวกระแทกไม่ได้ลงต่ำนะฮะลูกใหญ่แต่ว่าไม่ได้ลงต่ำนะครับเน้นย้ำตัวนี้อาจจะต้องใช้อาศัยการเบิร์นนะครับถ้าใครชอบตัวนี้ก็สามารถที่สั่งซื้อได้นะเพราะว่าราคาก็ไม่แพงแล้วก็เรื่องของสเปคเสียงค่อนข้างที่จะดีสำหรับ Carwales นะฮะโอเคครับก็ถ้าอย่างไรผมจะเปรียบเทียบให้ดูแต่ละรุ่นอีกทีนึงแล้วค่อยตัดสินใจกันได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมถ้าใครต้องการสินค้าตัวไหนครับสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ